งอีกครั้งหนึ่งในของพี่คุณในเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะเอิ่มตัวละครวิวสันนี่ผมว่าค่อนข้างใกล้ตัวกับผมหน่อยเพราะว่าเขาก็เป็นคนทำงานเป็นคนมุ่งมั่นเป็นคนมีความพยายามอะไรเงี้ยครับผมก็ก็เลยพอลองอ่านบทละอ่านอะไรดูแล้วก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องด้วยแล้วก็ความท้าทายของตัวเนื้อเรื่องการแสดงอะไรมันก็ค่อนข้างสูงก็เลยแบบมันน่าสนุกดีก็เลยอยากมาแสดงเรื่องนี้ครับ ครับบทนี้ดูเป็นผู้ชายที่เพอร์เฟกทุกอย่างรู้สึกอย่างนั้นไหมฮะ ภายนอกครับ แต่ตามบทด้วยภายนอกเขาเป็นคนที่เพอร์เฟกทุกอย่าง แต่ว่าด้วยความรักนี่แหละทำให้เขาแบบหลงแบบเป๋ไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องติดตามดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเรื่อง แต่ว่าภายนอกก็คือวิลสันเป็นคนที่เพอร์เฟกมากมีทุกสิ่งทุกอย่าง มีความฉลาดมีเงินมีอะไรก็มีความประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ด้วยเรื่องที่มันเดินไปก็จะเห็นว่าไม่มีใครเพอร์เฟกในโลกนี้ แสดงว่าคอนฟ lict ในเรื่องนี้ก็น่าตื่นเต้นเหมือนกัน น่าตื่นเต้นครับเพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่ผลักดันให้ผู้ชายคนนี้เปลี่ยนมันมีหลายเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องผู้หญิงอะไร อย่างที่พี่คุณลองเล่นเหมือนมาแสดงไปแล้ว ประทับใจในการบทบาทของเรื่องนี้ยังไงบ้างคะประทับใจยังไงล่ะครับผมประทับใจกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทุกท่านหรือว่าพี่เจนผู้กำกับหรือว่าโปรดิวเซอร์ทุกคนการทำงานกับทุกคนเนี่ยมีความมันสนุกครับมันมีความสนุกแล้วก็มีความเหมือนกับไปด้วยกันอย่างพี่เจมก็แบบไม่ได้ฟิกซ์ว่าบทนี้ต้องทำอย่างนี้นะอยากทำอะไรลองทำไปก่อนหรือว่าอยากทำอะไรมาคุยกันแล้วเราก็มาปรับกันว่านี่มันไม่น่าจะความหมายมันต่างกันนะลองเวอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยเป็นการทำงานที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็เหมือนกับเราสร้างละครซีรีส์เรื่องนี้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยผมเรื่องนี้ก็ซ้อมหนักมากเพราะว่าออมสุธาบอกว่าพี่กลับไปซ้อมตลอดเลยยังไงคะท่องบทตลอด ท่องบทตลอดคือผมกับพอถ่ายเสร็จทุกวันเขาจะให้บทสำหรับวันรุ่งขึ้นติดตัวกลับบ้านไปอะไรเงี้ยผมก็ไปนั่งเช็คว่าซีนเนี้ยจะเติมสีสันเข้าไปยังไงดีหรือว่าจะเติมอะไรเข้าไปดีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเราอ่านแค่บทมันก็คือตัวหนังสือบนกระดาษซึ่งก็เหมือนกับอ่านหนังสือธรรมดาเราก็จินตนาการไปใช่ไหมฮะแต่ว่าไอสิ่งที่คนดูเห็นเนี่ยคือสิ่งที่เราจินตนาการในหัวว่าจะให้มันอยากให้มันออกมายังไงก็คือกลับไปทำกันบ้านนั่นแหละครับรีมาร์คไปเยอะไหมคะจากบทที่ได้ไปนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าพี่เจมส์ก็เหมือนกันเขาแบบเขาอ่านบทแล้วก็ก็ปรับตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องละอะไรอย่างเงี้ยครับหรือเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะมันจะได้ทุกซีนมันจะได้มีความหมายของมันไม่ใช่แบบก็แค่ออกมาเพื่อเขาเรียกว่าอะไรทำให้เวลาเต็มก็ทำให้ทุกซีนมีความหมายมากการร่วมงานกับออมครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับสนุกมากครับสนุกมากเพราะว่าออมเป็นคนไม่อ่านบทมา เราเล่นคือเขาเป็นคนที่ชอบ improvise มากครับแล้วผมก็ชอบเวนั้นเพราะว่าผมก็เหมือนกันบางทีแบบบทที่เขาเขียนมาบางทีมันไม่เข้าปากผมแล้วแบบพูดไม่ถูกครับแล้วพูดผิดอะไรเงี้ยก็ถ้าเราเป็น improvise ก็คือเราใช้ภาษาที่เราคุ้นเคยชินแล้วมันก็ไหลไปได้สมูทกว่าได้ดีกว่าสนุกกว่าอะไรเงี้ยทำงานกับออมสนุกมากตอนนี้ในส่วนของบทวิวสันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับไปถึงไหนแล้วที่เราถ่ายไปได้ไม่กี่คิวนะแต่ก็ถ่ายซีนสำคัญหลายคิวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมหลายซีนเหมือนกันความยากที่สุดของการรับบทนี้คืออะไรครับพี่คุณมันคือการย้อนเวลากลับไปกลับมาครับว่าอย่างซีนนี้เขาก็จะเขียนกำกับเลยซีนอะไรพศอะไรเราก็ต้องไปดูว่าพศนี้เราอายุเท่าไหร่ต้องทำตัวยังไงถ้าสมมติตอนเด็กตอน20ปลายๆก็ต้องกระฉับกระเฉงมากขึ้นกว่าตอน40ต้นๆหรือ40ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องไปทำกันบ้านมาว่าซีนนี้ต้องวางตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นความท้าทายปนกับความสนุกเรื่องภาษาไทยที่มันจะออกไปในแนวแบบยุคก่อนๆอย่างเงี้ยมีไม่ถึงขนาดนั้นนะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็คือด้วยความที่เป็นไทยอเมริกันนะครับผมก็จะมีปนไปปนมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะสะดวกปากเขาจะถามพี่คุณในเรื่องของการรับบทบาทของในแต่ละเรื่องคุณพิจารณาจากอะไรยังไงบ้างคะก่อนอื่นเลยต้องดูว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงก่อนนะฮะแล้วก็ตัวละครเนี่ยมันช่วย
ในเรื่องการพัฒนาสกิลในการ acting ยังไง แล้วก็ให้อะไรกับคนดูด้วยครับผมไม่ใช่แค่ดูผ่านไปเรื่อยๆ แล้วก็จบอะไรครับเหมือนกับแบบว่าให้คนดูอยากให้คนดูแล้วก็เหมันได้สาระไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับได้ความคิดไปด้วย ค่ะ เลือกประมาณเนี้ยครับผม แล้วมีบทบาทไหนบ้างคะที่เราอ่ะยังไม่เคยเล่นแล้วเราอยากเล่นมากๆเลยมีไหมมีเยอะนะผมจริงๆผมงานแสดงผมไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับ อืม ก็จริง ๆ มีหลายบทบาทที่อยากเล่นแบบได้หลายอยากยังไม่เคยเล่นบูยังไม่เคยเล่นแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็น่าสนุกดีแต่คือผมก็เปิดรับทุกโอกาสนะครับผมถ้ามันเหมาะสำหรับผม ถ้ามันดีสำหรับผมก็เปิดรับทุกโอกาส ค่ะ พูดถึงเรื่องงานหนังฝากเรื่องหนังก่อนไหมครับ ได้ครับ เยวไปเรื่องเพลงเรื่อง อ่า ก็ฝากฟิล์มซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมเรื่อง Finding the Rainbow นะครับก็พวกเราทุกคนตั้งใจสร้างผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาหวังว่าทุกท่านจะชอบแล้วก็ได้ข้อคิดดีๆกลับไปด้วยนะครับฝากด้วยครับ ครับพูดถึงงานซิงเกิลงานอะไรต่างๆ คนก็ยังคิดถึงพี่คุณอยู่ ครั มา บ ก ผม ๆเลยครับจะพอจะมีโอกาสได้เห็นหรือว่าอะไรอย่างนี้บ้างไหมพี่ เรื่องซิงเกิลคือตอนนี้ผมยังไม่มี แฟน แพลนหรือความคิดว่าอยากจะทำเพลงขึ้นมา เพราะว่าผมว่าการทำเพลงมันเป็นอะไรที่มันไม่ควรจะไปกดดันไปผลักให้มันเกิดขึ้นนะครับผมว่ามันน่าจะโฟล์ออกมาตามที่เราอยากได้มันเหมือนกับมันเป็นงานศิลปะที่ไม่ควรจะไปบังคับมันแต่ว่าเดี๋ยวขอไปพิจารณาก่อน ผมก็รู้แหละว่าแฟนๆอยากฟังอยากจะเจอในด้านทางไม่ใช่แค่การแสดงทางด้านเพลงด้วยนะครับผมก็พิจารณาก่อนครับ ถ้าอยากเป็นออริจินอลซาวด์แทร็กหรืออะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่เราต้องรักแสดงอะไรอย่างเงี้ย ครับ เคยมีติดต่อบ้าง ก็มีบ้างนะครับมีบ้างแต่ก็ผมก็แบบถ้าผมคิดว่าผมจะทำมันออกมาได้ไม่ดีอย่างเงี้ยผมก็ไม่ทำดีกว่า ก็คือถ้าผมมีความมั่นใจว่ามันจะออกมาดีอย่างเงี้ยผมก็ลุย แต่ถ้าไม่มีความมั่นใจก็ไม่เอาดีกว่า เพราะว่ามันไม่แฟร์กับคนที่ฟังคนดูหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าเขาควรจะได้ฟังได้ดูได้สัมผัสในสิ่งที่มันผมให้เต็มร้อยได้ให้เต็มร้อยจริง ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม อย่างอันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นทัศนคติสำหรับที่คุณในทุกๆงานด้วย ใช่ครับ ไหม ผม ว่าในการลงไปแบบเต็มร้อยทุกๆครั้ง ต้องเต็มร้อยหรือว่าเกินร้อยทุกครั้งนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าคุณเป็นดาราแล้วคุณทำอะไรง่าย ๆ ได้มันคือแบบเราก็คือศิลปินคนหนึ่งที่เราพยายามสร้างศิลปะชิ้นหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูได้ฟังได้สัมผัสอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าจะทำไม่ทำกันบ้านแล้วเข้ากองแล้วค่อยไปอ่านหน้ากองหน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ผมไม่อนุญาตให้ตัวเองทำอะก็ต้องเต็มที่กับทุกสิ่ง กดดันไหมคะสำหรับใน ผมเป็นคนกดดันตัวเองมานานแล้วฮะแต่ก็ช่วงนี้ก็จะน้อยลงเยอะ ก็เลยแบบเวลาทำงานก็คือกดดันไปเลย แล้วก็เวลาไม่ทำก็ปล่อยแล้วค่อยกลับมากดดันอีกทีเวลาต้องทำงาน จุดเปลี่ยนที่มันทำให้พี่คุณรู้สึกว่ากดดันให้ความกดดันตัวเองน้อยลงมันคืออะไร ผมว่าด้วยอายุด้วยประสบการณ์นะครับผมว่าทำงานช่วงที่ทำงานหนักๆจริง ๆ ไม่ค่อยได้นอน ไม่ค่อยได้ไหลบินตลอดเวลาอย่างนี้มันมีความสุขเวลาที่เห็นบัญชี แต่มันไม่มีความสุขโดยเพราะว่าชีวิตมันไม่ใช่ชีวิตที่มนุษย์ควรจะใช้อะครับมันคือชีวิตของโรบอทของเครื่องจักรที่มันหมุนได้อยู่ตลอดเวลามนุษย์ควรจะมีแบ่งบาลานซ์ให้ทำงานแล้วก็พักผ่อนเครียดมีความสุขมันต้องไปด้วยกันนะครับผม อย่างปัจจุบันนี้ใช่อย่างที่พี่คุณคิดไว้หรือยังครับ ความลงตัวความบาลานซ์ทั้งเรื่อง ใช่ครับผมตอนนี้คือใช่เลยก็เวลาทำงานก็คือทำงานไปเลย อืม อย่างมาครั้งนี้ผมก็ไม่รับงานอื่นก็ทำงานนี้ไป อืม แล้วก็มีเวลาค่อยไปใช้ไปอยู่กับที่บ้านอะไรเงี้ย อย่างคำว่าพักผ่อนของพี่คุณเนี่ยครับของพี่คุณคืออะไรครับการพักผ่อนของพี่คุณคือการทำอะไรเช่น ไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไร นอน ก็เปิดดูทีวีดูอะไรไปเล่นเกมคือแบบก็ไม่ต้องคิดว่าวันนี้ต้องทำอะไรครับผมนั่นคือการพักผ่อนของผมแล้วพอเวลาทำงานก็คิดแต่งานลุยแต่งาน แล้วพอมีเวลาปุ๊บก็อย่างไปเที่ยวที่บ้านอะไรเงี้ยครับผม ทุกวันนี้ถือว่าแบบความบาลานซ์ในชีวิตที่คุณโอเค ลงตัวครับลงตัวตอนนี้มีความสุขแล้วก็คือ
เหมือนกับทำงานไปด้วยมีใช้ได้สร้างความทรงจำกับครอบครัวไปด้วยคนที่รักไปด้วย ก็คือว่ากลับไทยคราวนี้มาก็คือโฟกัสแค่งานนี้จ็อบเดียว แล้ว ใช่ ก็แล้วก็อยู่กับที่บ้านครอบครัว ใช่ถ้ามีเวลา ไหคะ ใช่หรือไม่ถ้ามีแบบเวลาแค่วันเดียวก็อ่ะเตรียมตัวของวันรุ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผม อืมค่ะ ยังมาไทยรอบนี้จะอยู่นาน ก็อยู่อีกเกือบเดือนครับผมแล้วก็ต้องเดี๋ยวมีบินไปนิวยอร์กไปถ่ายต่อที่นิวยอร์กด้วย มีแผนอยากไปเที่ยวที่ไหนสถานที่ท่องเที่ยวไทยมีไหมหรือว่าไม่เลย อ๋อคงช่วงนี้เขาไม่มีเวลาแล้วครับเพราะว่าแต่เท่าที่ดูตารางแน่นเกือบทุกวันเลยครับผม ครับอยากให้พี่คุณพูดถึงวงการทีป๊อปหน่อยละกัน ครับผม หลายคนอาจจะมองพี่คุณเป็นไอดอลด้วย อาจจะไปไม่ถึงเทป๊อปแต่ว่ามองพี่คุณไปเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยอยากจะส่งเสริมหรือว่าก็ให้กำลังใจเด็กที่แบบว่าพัฒนาขึ้นมาอย่างไรบ้างครับ ผมว่าทุกอย่างมันมีจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นมันก็คงจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเร็วขนาดนั้นมันก็ต้องขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปตามกราฟนะครับผมแต่ว่าผมก็ดีใจที่เริ่มมีทีไอดอลออกมาแล้วเพราะว่าเราก็มีสิ่งดีๆในประเทศไทยที่เราควรจะส่งออกใช่ไหมฮะแล้วคนไทยก็มีเขาเรียกมีความสามารถก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับไม่ว่าจะเป็นเหล่าไอดอลของเมืองไทยหรือเหล่าโปรดิวเซอร์หรืออะไรทุกท่านที่สร้างตัวนี้ขึ้นมาเพราะว่า K-POP ตอนที่ผมเข้าไปอยู่ยังไม่มีคำว่า K-POP ตอนที่ผมเดบิวต์ยังไม่มีคำว่า K-POP มันคือ Korean Music เหมือนตอนแรกมันคือ Korean Wave ครับถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษนะเอาเป็นภาษาอังกฤษนะคือ Korean Wave แล้วมันถึงจะมีเริ่มมันพอติดกระแสปุ๊บมันเลยกลายเป็น K-POP อย่างทีป๊อปก็เหมือนกันเราเพิ่งเริ่มไงฮะเริ่มได้ไม่นานอย่างเงี้ยก็ไปก่อนก็คือทำให้ดีที่สุดไปเรื่อยๆทุกคนที่มีส่วนร่วมนะครับแล้วก็มันความสำเร็จประสบความสำเร็จมันมาได้จากมันเริ่มจากตัวเรามากกว่าครับผม อย่างที่คุณมองวงการทีป๊อปของเราพัฒนาไปได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมครับพี่อย่างที่กระแสที่นู่นเป็นยังไงบ้างครับพี่วงการทีป๊อป จริงๆผมยังไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ติดตามเท่าไหร่ครับผมว่าผมก็ไม่ค่อยได้ดูข่าวไม่ค่อยดูอะไรอยู่แล้วเครียดอะดูข่าวเครียดใช่พยายามไม่ติดตามข่าวเพราะมันเครียดแต่ว่าก็ผมว่ามันมีเวลาแหละครับมันมีเวลาของมันแหละที่มันจะติดกระแสแล้วไปเรื่อยๆครับผม ที่คุณได้มองอนาคตตัวเองไว้อีก 20 ปีข้างหน้าไหมคะว่าเราจะยังไง ผมพยายามไม่คิดไกลขนาดนั้นนะครับ อืม เอาพยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็คือพยายามไม่อยากคาดหวังว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าอนาคตมันอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงตอนนี้ แล้วบางทีมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่สามารถบังคับได้ ก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงอนาคตดีกว่า ขออนุญาตนะครับเหลือคำถามสุดท้ายนะครับ อยากบอกอะไรกับตัวเองไหมคะณตอนนี้ ณตอนนี้เหรอครับ อืม เอ่ออืม วันนี้กินอะไรดี ไม่ใช่ก็บอกอะไรกับตัวเองเหรอครับ ผมว่าก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละ ดีแล้วก็มาถึงจุดนี้ได้ก็ควรจะภูมิใจในตัวเอง มันจะมีจุดบกพร่องระหว่างทางมาเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ก็อย่าไปติดกับตรงนั้น มองแต่ข้างหน้ามองแต่ตอนนี้อย่าไปติดกับสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นมาก่อน หรือว่าสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ก็มันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็ไปตามนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างความทรงจำสร้างความสุขกับคนที่รักกับครอบครัวไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายพี่คุณฝากผลงานนะครับเรื่องนี้ นะครับก็ขอฝากฟิล์มซีรีส์เรื่อง Finding the Rainbow นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ได้ข้อคิดดีๆได้อะไรดีๆไปจากฟิล์มซีรีส์เรื่องนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เกิดที่นั่น บ๊ายบายนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขออนุญาตนะครับ